สวัสดีครับมาถึง EP ที่118นี้แล้วนะครับผม EP ที่118นี้เรามาทำโลโก้สไตล์แบบนี้กันดีกว่าครับผมทำยังไงนั้นว่าแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยครับผมเริ่มแรกนะครับเรามาที่เครื่องมือ Ellipse Tool นี้นะครับผมเพื่อจะสร้างวงกลมขึ้นมานะครับสำหรับขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมแต่เรื่องความสูงความกว้างนี้เดี๋ยวเราจะเอาจำไว้ว่าอยู่ที่390แล้วกันนะครับคราวนี้ก็จะมาที่เครื่องมือสร้างสี่เหลี่ยมนะครับ rectangle tool นี้ครับผมเราก็สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาให้ความสูงขนาดเท่ากับวงกลมที่เราสร้างขึ้นไปนะครับผมวงกลมนี้อยู่ที่390นะครับของสี่เหลี่ยมนี้ก็อยู่ที่390เหมือนกันนะครับคราวนี้ก็จัดให้เขาเข้ากึ่งกลางกันนะครับผมจากนั้นเราก็จะมาที่หัวมุมตรงนี้ของสี่เหลี่ยมนะครับปรับให้เขามนอย่างนี้เลยครับเลือกสี่เหลี่ยมอีกครั้งมาที่ rotate tool นี้นะครับทำการหมุนเขาที่90องศานะครับตอนนี้เราได้อย่างนี้แล้วนะครับเลือกทั้งหมดนะครับผมมาที่เครื่องมือ Shape Builder Tool เนี่ยครับผมทำการเลือกส่วนนี้นะครับส่วนนี้นะครับส่วนนี้ครับส่วนนี้ครับผมเลือกข้างนอกทั้งหมดนี้นะครับมาที่ Radial ที่เราอยากจะใช้นะครับผมใช้สีนี้นะครับมันง่ายและก็สะดวกดีแล้วก็ปรับตรงนี้นะครับให้เป็นสลับด้านส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น-90นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น90องศานะครับเลือกข้างนอกอีกครั้งนะครับเราจะทำการลบสี่เหลี่ยมข้างในนี้ออกแล้วก็จากนั้นก็เอาเส้นสโตรกออกครับผมเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมลองเอาไปทำกันดูได้นะครับผมอาจจะเปลี่ยนสีเป็นสีอื่นก็ได้นะครับถ้าเกิดไม่ชอบสีฟ้านี้เราเปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วกันนะครับลองดูเป็นสีส้มแล้วกันครับสีส้มนี่ก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมสำหรับ EP นี้ถ้าเกิดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ